ตั้งใจทำมาหากินแต่ว่าต่างคนก็ต่างตั้งใจแต่พื้นที่มันทับซ้อนกันอาชีพเดียวกันนะคะวินรถรับจ้างทั้งคู่เคยมีปัญหาเรื่องการแย่งรับผู้โดยสารการสุดท้ายมาเจอกันกลางทางก็เลยมีเรื่องกันอีกรอบฝั่งคนที่จะไปเคลียร์ก่อนโดนตีจนบาดเจ็บเลือดอาบเลยค่ะตรงบริเวณริมข้างทางเนี่ยจะเป็นร้านขายของชำอยู่ในอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะวิวัฒน์เป็นผู้บาดเจ็บเห็นคู่อริขี่มอเตอร์ไซค์มาพอดีก็เลยจอดรถแล้วคุยกันค่ะคุยกับคู่กรณีแต่ว่าเปิดฉากต่อยเขาก่อนค่ะอีกฝั่งนึงก็เลยต่อยคืนแล้วทิ้งรถสู้กันลงข้างทางชาวบ้านต้องช่วยเข้ามาห้ามแต่ปรากฏว่าคู่กรณีค่ะพอเห็นชาวบ้านเข้ามาห้ามเยอะหนีไปเลยค่ะแล้วทางวิวัฒน์อะตอนแรกพยายามจะตามนะและวิ่งเอาก้อนหินไปปาใส่เขาแต่ว่าตามไม่ทันเดินเลือดอาบกลับมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านชาวบ้านก็แจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้วิวัฒน์บอกว่าตนเองขับวินอยู่ซอยนี้แต่ว่าอีกฝ่ายนึงน่ะขับวินอยู่ตรงปากน้ำเคยมีปัญหากันเพราะเรื่องการแย่งรับผู้โดยสารและการมองหน้าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตอนนั้นขึ้นน่ะก็เก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจทีนี้ครั้งนี้พอเจอกันก็เลยเรียกเขาคุยแต่คุยกันไม่ลงตัวพอต่อยเขาเข้าไปเนี่ยตนเองก็เสียท่าล้มด้วยอีกฝ่ายนึงใช้อาวุธเป็นโชครถมอเตอร์ไซค์ค่ะซึ่งโชคอันนี้มันหล่นอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะเอาโชคมอเตอร์ไซค์ตีใส่วิวัฒน์วิวัฒน์เจ็บหนักเลยโชคอันนี้ตำรวจเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วฟังเสียงจากผู้บาดเจ็บค่ะเรื่องวินมองหน้ากันนะพี่ขับวินเหรอใช่แล้วคนตีอ่ะคนตีวินเหมือนกันนะวินเดียวกันไหมพลวินครับวินปากน้ำอ๋อแย่งกันรับผู้โดยสารบ้างหรือว่าไงอยู่ที่แย่งกันรับผู้โดยสารหรือว่าไงใช่ก็ต่างคนต่างมองหน้าก็เลยถามมันว่ามันเรื่องมันเป็นยังไงก็พี่เหลิงเขาบอกว่ามึงมาบอกมึงไปฟ้องอ่ะว่าผมด่ามันเนี่ยพอนั้นเสร็จผมก็เรียกถามแล้วมันถามว่าไงจะติดเรื่องอ่ะผมก็ต่อยแล้วเสียจังหวะเสียท่าล้มมันเนี่ยมาโชคตีผมอ๋อแล้วโชคตีเสร็จแล้วก็หลบหนีไปเลยใช่อ๋อคือหลักๆก็มาปัญหาเรื่องรับผมทางกู้ภัยทำแผลให้นะคะส่วนตำรวจก็แนะนำให้ผู้เสียหายไปแจ้งความค่ะหลังจากทำแผลเสร็จแล้วส่วนคนก่อเหตุก็พอรู้นะคะว่าเป็นใครเพราะว่ารู้อาชีพกับจุดที่ทำงานก็คือขับวินอยู่ตรงปากน้ำเบื้องต้นตำรวจจะประสานญาติให้ญาติไปกล่อมเขาให้เข้ามอบตัวแล้วก็เดี๋ยวดำเนินการต่อทางกฎหมายค่ะเนี่ยลูกค้าก็ยืนรออยู่ที่วินไอ้วินไปไหนเอาวินเขาตีกันอยู่ลูกค้ารอแป๊บนึงลูกค้ารอพัดกันให้เสร็จก่อนเงี้ยเหรออัปเดตสาว 4HD แอปเวอร์ชันใหม่มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ